สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เราพบกับคลิปนหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นท่อ PVC นะครับจะนำท่อ PVC ตัวนี้มาใช้ในงานตกแต่งสวนนะครับพร้อมกับเป็นกระถางนะครับผมได้กระถางมาเป็นกระถางพลาสติกนะครับผมซึ่งจะนำตัวนี้มาตกแต่งกันเป็นชั้น3ชั้นนะครับในการปลูกต้นไม้ก็คือเวลารดน้ำต้นไม้จะลดทีเดียวลงไปนะครับประหยัดน้ำได้อีกครับตกแต่งสวยงามครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากท่อ PVC ครับผม